พร้อมตัวเลขเอาเลยบ่เอาเลยเตรียมจดเอาเลยตัวเพิ่นว่าคันเอาให้เบิ่งไว้หลายเพิ่นบ่ด่าเด้บ่ต้องลีลาจักหน่อยให้เพิ่นด่าก่อนบ่เพราะว่ายิ่งด่ายิ่งดังไหมแล้วยังไม่ด่าฝากไปบ่ทันได้ด่าฝากด่าเลยเด้อโดยเฉพาะบ่าวอีสานนี่ถึงด่ามาดุแทนอันทีมงานเพิ่นสิให้โชว์เลยบ่นี่โชว์เลยล่ะครับโชว์เลยบ่แม่อ้าวโชว์ก็โชว์ตัวนั่นอ้าวบ่ยากเด้ล่ะนี่ของหลวงพี่มีเส้นเนาะ947ได้ทุกกล้องบ่ได้ครับอ้าวได้ครับหันไปทางไหนทางนี้บ่เขาสวยงามมากครับเอาทางนี้เพิ่นบ่ได้อีกมั้ยเอาสิเดี๋ยวหมุนช้าๆหมุนช้าๆให้มีตัวไหนแน่บอกเพิ่นแน่ครับฮะเป็นบอกนี่นี่แค่นี้ หูอยู่นี่มันเลขอีหยังนี่ฮะ047แต่เก่าคนไหน947ปากคือเป็นจังวะสมมติโดนเขาด่าเลย